คดีหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นกับผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยเดี๋ยวตอนนี้เป็นอดีตผู้อำนวยการไปแล้วคดีเกิดขึ้นตั้งแต่นู่นปี 2560 นะฮะที่สุดแล้ววันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะอ่านคำพิพากษาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นโจทก์ฟ้องนายวิโรจน์สำรวนอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยกับพวกรวม3 คนเป็นจำเลยในกรณีร่วมกันกระทำความผิดด้วยการเรียกรับเงินบริจาคจากผู้ปกครองนักเรียนโดยไม่นำเข้าระบบการเงินเพื่อเป็นรายได้ของโรงเรียนและร่วมกันเบียดบังเงินบริจาคไปโดยทุจริตนี่นะฮะคดีนี้เนี่ยโจทก์ฟ้องจำเลยทั้ง3 คนนะครับว่าช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายนปี 2560 นะฮะวิโรจน์สำรวนอดีตผู้อำนวยการนั้นเป็นจำเลยที่1จำเลยที่2เป็นรองผู้อำนวยการนี่นะฮะทั้งหมดร่วมกันกระทำความผิดด้วยการเรียกรับเงินจากผู้ปกครองนักเรียน6 รายโดยที่เงินนั้นไม่นำเข้าระบบการเงินเพื่อเป็นรายได้ของโรงเรียนแล้วก็คือมุบมิบเงินบริจาคฮะทั้ง2 คนนี้แล้วก็ยังร่วมกับจำเลยที่3ซึ่งเป็นครูในโรงเรียนเดียวกันใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบข่มขืนใจหรือจูงใจให้เจ้าหน้าที่การเงินและบัญชีของโรงเรียนกรอกข้อความลงในเอกสารใบเสร็จรับเงินซึ่งไม่ตรงต่อความเป็นจริงนี่นะฮะก็เรื่องราวทั้งหมดก็คือว่าผู้ปกครอง6 คนเนี่ยนะฮะเขาจะบริจาคเงินให้กับโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะฮะเพื่อให้ลูกหลานของตัวเองได้รับการพิจารณาเข้าเรียนต่อในโรงเรียนประเภทเงื่อนไขพิเศษแต่เงินนี้เนี่ยเงินที่บริจาคนี้เนี่ยมันต้องเข้าโรงเรียนไปบำรุงการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ปรากฏว่าเงินก้อนนี้ทั้งผอ.และรองผอ.มุบมิบเอาไว้เองนะมุบมิบเอาไว้เองไม่ส่งเข้าเป็นเงินของทางโรงเรียนไม่มีการออกใบเสร็จรับเงินให้นี่นะฮะซึ่งจำนวนเงินที่ผู้ปกครองกล่าวอ้างก็สอดคล้องกับหลักฐานการถอนเงินจากบัญชีธนาคารนี่นะฮะที่สุดแล้วเนี่ยนะครับในคดีนี้เนี่ยก็นำสืบได้ว่าจำเลยที่1และ2ก็คือผอ.กับรองผอ.เงินที่ได้มานั้นได้นำไปมอบให้กับคณะกรรมการภาคีเครือข่ายการรับนักเรียนและการระดมทรัพยากรเพื่อมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาที่จำเลยที่2แต่งตั้งขึ้นแต่การจัดตั้งกรรมการภาคีนี้ไม่ได้ความเห็นชอบกับกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งไม่เป็นไปตามแนวทางการปฏิบัติการระดมทรัพยากรของสถานศึกษานี่นะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินนี้เนี่ยไม่ได้ส่งเข้าโรงเรียนนี่นะครับซึ่งก็ปรากฏว่าในจำเลยที่3ไม่ได้มีความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนนะก็เลยมีการพิพากษาจำเลยที่1และ2ก็คือผอ.และรองผอ.มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา147ประกอบกับมาตรา83การกระทำผิดของจำเลยที่1และ2เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา91ฉะนั้นจำคุกจำเลยที่1และ2กระทงละ5 ปีรวม6 กระทงเป็นจำคุกคนละ30 ปีแต่การนำสืบและคำรับของจำเลยที่1และ2เป็นประโยชน์กับการพิจารณาอยู่บ้างนะฮะก็เลยลดโทษให้กระทงละ1 ใน 3นี่นะฮะที่สุดแล้วเนี่ยนะก็จำคุกกระทงละ3 ปี 4 เดือนรวม6 กระทงก็จำคุกคนละ18 ปี24 เดือน18 ปี 24 เดือนนี่ลดลงมาแล้วนะใช่ไหมฮะแล้วก็ให้ร่วมกันชำระเงินหรือแทนกันชำระเงินหรือประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้เป็นเงิน 700,000 บาทนี่นะฮะแล้วให้ริบเงินจำนวนนี้ให้ตกเป็นของแผ่นดินส่วนจำเลยที่3ยกฟ้องนะฮะนี่นะครับก็ที่สุดแล้วก็ต้องคำพิพากษานะครับหลังคำพิพากษาจำเลยที่1และ2ยื่นขอประกันตัวซึ่งศาลคดีทุจริตกลางก็ส่งให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวก็คาดว่าน่าจะอยู่ภายใน 1-3 วันนี้นะครับนี่นะฮะ
นี่ต้องชดใช้เงิน700,000นะใช่แล้วก็ ท่านผู้ชมฮะติดคุกคนละ18 ปี24 เดือนอันนี้จะอุทธรณ์ไปก็แล้วแต่ว่าอันนี้คือโทษนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคุณ2 คนนั้นเนี่ยทำให้ครอบครัวอับอายด้วยนะใช่ถ้าคุณมีลูกคุณก็ต้องอับอายว่าพ่อเป็นคนขี้โกงโอ้คุณใช้ตำแหน่งผอ.รองผอ.เรียกรับเงินจากผู้ปกครองเขาผู้ปกครองเขาก็มีเจตนาดีเพราะเข้าสู่โครงการพิเศษหมายจะให้ลูกได้เรียนดีๆเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียงวิชาการแน่นอย่าง3 เสนคุณไปรับเงินเสร็จแล้วไม่ส่งเข้าโรงเรียนเพื่อบำรุงการศึกษาแต่เอาเข้ากระเป๋าของตัวเองแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยก็ไม่ได้รับใบที่จะไปลดหย่อนภาษีด้วยไงใช่ไหมตรงนี้มันเป็นหลักฐานหมดอะทุกอย่างหมดนะครับทุกอย่างฮะเห็นไหมท่านผู้ชมฮะคนเคยเป็นผอ.คนเคยเป็นรองผอ.นะที่สุดต้องมาติดคุกด้วยเรื่องแบบนี้นะใช่และติดคุกไม่ใช่น้อยๆนะโอ้โห18 ปีนะฮะมันคุ้มกับเงินที่คุณเอาเข้ากระเป๋าตัวเองไหมใช่ไหมนี่เป็นข่าวที่อื้อฉาวมากมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ